อทุกวันนี้บอกว่าพอมีเบบี้แล้วเธอยังเที่ยวอยู่ปะ เที่ยว นี่คือความฝันของฉันนี่คือความฝันของฉัน อยากแบบว่ามีลูกแล้วแบบ หยุดใช้ ชีวิตตัวเอง ชีวิต 100%คือโอเคมันอาจจะแบบครึ่งหนึ่งให้เขาอีกครึ่งหนึ่งยังเหลือของเราเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งลูกโตขึ้นเราจะไม่เหลือชีวิตของเราแล้ว เขาบอกว่าเวลาเธอกินหมักฝรั่งอะแล้วเธอหาทิชชู่เพื่อคลายหมักฝรั่งไม่เจอพี่นิชคุณคือเอามือรองให้เธอคลายเหรอ คือตอนที่แบบเลิกใหม่ๆไปคุยกับพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเราพูดว่าเราเดินออกมาแล้ว ทุกคนจะชอบถามว่าแบบไม่เป็นห่วงลูกหรอแล้วลูกล่ะทุกคนเป็นห่วงลูกกูเฉพาะลูกกูแล้วใครสำคัญกูบ้างใครนึกถึงกูบ้างฉันให้ความสุขกับตัวเองได้ฉันสามารถเดินออกมาแล้วฉันมีความสุขได้มากกว่านี้เดินออกมาเลยเดี๋ยวมันมีความสุขเองโอ้ยเด็กคนนั้นต่อมากลายเป็นเธอ สวัสดีทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด อุ๊ subscribe ย ไม่อุ๊ยอะไรตกใจกล้ มี อง คนดูอยู่อ่ะ ทุกคนวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเก่าเธอ ใช่ใช้คำว่าเพื่อนเก่าเลยคือ เราเคยถ่ายซีรีส์ด้วยกันมาก่อน ชื่อเรื่องแพ้ทางแปะต้องแนงแต่เดี๋ยวก่อนจะมาเมาส์เพื่อนเราหายไปไหนมันไปไหน ไม่รู้ เด็กคนนั้นต่อมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันอะไรนะมึงเฮ้ย มันไม่ มีใครป่วยปะวะ มันไม่อยากให้มึงนะ มันมีใครป่วยแถวนี้หรือเปล่า ตอนดึงมึงไปทำอะไรมา กูไปหาคุยของกินในตู้เย็นมามึง เฮ้ยเลขศูนย์นี้เป็นเลขศูนย์โปรดของฉัน นี่มันโยเกิร์ตดัชชี่0%แฟตเธอฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อร่อยและมีประโยชน์จริงๆอะ จริง เขาเรียกว่าอะไร เป็นคู่หูสุขภาพของพวกเรามาอย่างยาวนาน ยาวนานจริงๆทุกคนแล้วจะบอกว่าโยเกิร์ตดัชชี่0%แฟตวันนี้ดิฉันไม่ได้กินข้าววันไหนไม่ได้กินข้าวแล้วเห็นโยเกิร์ตนี้คือแฮปปี้สุดๆข้อแรกอะไรรู้ป่ะหนึ่งมันไม่มีไขมันสองมีวิตามิน B5 3คือมีไฟเบอร์เพราะฉะนั้นพอมีปุ๊บเขาอิ่มท้องแปลว่าฉันจะออกจากบ้านแล้วมากินนี้ด้วยความรู้สึกแบบสดใสอะก่อนทำงาน คือกินนี้แล้วรู้สึกสวยขึ้นเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ เลยเหรอ กูให้มึงเหรอขออนุญาตก่อนนี่ของกูค่ะ ขออนุญาตกินหน่อยค่ะ อนุญาตนะเด็กหญิงก้อยเอาหรือเปล่า เธอแต่ว่าฉันพูดจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่ฉันกินได้แบบทุกวันเลยอะ อร่อย อร่อยแล้วก็ไม่มีไขมันด้วย แล้วพวกเจ้าเห็นไหมว่าเลขศูนย์ที่มันกระแทกหน้าพวกเจ้าอยู่เนี่ย ทำไมจ๊ะ เธอรู้ไหมว่าทำไมต้องทำให้ชัดขนาดนี้ ทำไม เพราะว่าเขาอยากให้เรามั่นใจว่ามัน0%แฟตจริง ๆ เขาเลยเขียนเลขศูนย์ ถูก หน้าอย่างนี้นะ เธอฉันจะบอกให้อย่างฉันกินรสออริจินอลใช่ป่ะ ตอนเช้าอ่ะ แบบเร็วๆอ่ะฉันจะเอาคอนเฟลกใส่แล้วก็อย่างเงี้ยอร่อยมาก เอาเป็นว่านะคะใครอยากสัมผัสความอร่อยแบบไม่มีไขมันนะคะ ไปจัดกันได้เลยเซเว่นเดลเว่นนะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าหนุ่มสาวนะคะ Dutch Mill Delight นะคะทั่วประเทศไปได้เลย ถูกต้องค่ะ และนี่ก็คือโยเกิร์ตดัชชี่0%แฟตอร่อยเกินต้านมั่นใจไม่มีไขมัน กินทุกวันดีทุกวัน อร่อยจริงทุกคน เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการเพื่อนสาวมากๆคืองี้ก้อยกับเชอเราเล่นซีรีส์เรื่องแพ้ทางด้วยกัน ใช่ ตอนนั้นมีพี่เบส มีพี่เตย ใช่ แล้วเราสองคนกี่ปีแล้ววะ น่าจะมี7ปะ 7 ปี อุ๊ยพวกเธออยู่วงการเพลงกันมานานเนาะ อยู่มา11 ปี เชยเผลอๆอยู่เยอะกว่าก้อยอีก เพราะว่าประกวด เจอเดอะสตาร์ ตอน เท่าไหร่ 18 โอ้ ไม่อยากพูดอายุเลย 18 ตอนนี้เธอเท่าไหร่29 28 30 โอ้ย เฮ้ย เลยอ่ะ แสดงว่าอายุเท่ากัน ใช่ แต่วันนี้จริงๆเราจะมาเมากันเรื่องความ ความรั รั ก ก อัปเดตหน่อย อุ๊ย เธอไม่ มีเวลาสัก3วันไหมมีเวลาสัก3วันไหม ยาวนานยาวนานมันยาวนาน เล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราเป็นรีแคปแล้วกัน เธอสองคนไม่เจอกันนานไหม ถ้าไม่ได้แบบนั่งคุยอย่างนี้นาน แต่ว่าก็จะเจอตามแบบ rolling round เจอตามงาน เจอตามงาน แสดงว่าเธอก็เป็นคนเที่ยวเหมือนกัน ใส่ โอ้ฉ่ำเลย ใส่จี๊ดใส่ เธอทุกวันนี้บอกว่าพอมีเบบี้แล้วเธอยังเที่ยวอยู่ปะ เที่ยว นี่คือความฝันของฉันนี่คือความฝันของฉัน ใช่อยากแบบว่ามีลูกแล้วแบบ หยุดใช้ ชีวิตตัวเอง ชีวิต 100%คือโอเคมันอาจจะแบบครึ่งหนึ่งให้เขาอีกครึ่งหนึ่งยังเหลือของเรา เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งลูกโตขึ้นเราจะไม่เหลือชีวิตของเราแล้วใช่ถ้าเราแบบให้เขาหมดอย่างเงี้ยเพื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนทุกคนแบบไม่กล้ามีลูกเพราะว่ากลัวว่าแบบมีลูกแล้วชีวิตตัวเองจะหายไปหมดเลย แต่พอเพื่อนเห็นนี่เพื่อนบอกว่าแบบมี ก็ได้นะ มีได้ มันคือการแบ่งเวลา ใช่ ถูกไหม ใช่ ถูกฉะนั้นตี้ มึงก่อนเลยกูให้หรือจะมึงดีไอ้เพื่อน ปล่อยกูไปเถอะทุกคนวันนี้ก็จะเมาส์เอาณปัจจุบันนี้ก่อน สถานภาพหัวใจเป็นอย่างไร อย่างไร โสดสนิทเลยไหม โสดสนิท โสดสนิท มาก แล้วจริงๆเธอสมมติว่าไม่มีคนเข้ามาตอนนี้เธอพร้อมแบบเปิดใจปะ ก
ก็เปิดตลอดนะ ก็ได้ แต่มันไม่ค่อยมีงงมาก เราสเปคเราตอนนี้เป็นยังไงกับแต่ก่อนเป็นยังไงยังเหมือนกันไหม เมื่อก่อนจะเป็นคนแบบชอบก็คือชอบแบบเจอแล้วถูกใจคุยแล้วชอบก็คือจบเลยชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเช็คลิสต์ของตัวเองที่แบบมากขึ้น มันผ่านชีวิตมา มันผ่านแบบอะไรหลาย ๆ อย่างมาแล้วมันโตขึ้นแล้วก็อีกอย่างคือเรามีลูกแล้วเราไม่สามารถจะแบบแค่ชอบแล้วคบมันก็คือแบบตอนเด็ก ๆ เนาะมันก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันคือเหมือนเราต้องคิดถึงลูกด้วยว่าแบบเมื่อเราคบกับคนคนหนึ่งอะสักวันหนึ่งเขาต้องเจอลูกเราอะนึกออกปะเราก็รู้สึกว่าเราต้องสแกนมากขึ้นกับคนที่แบบจะต้องเข้ามาในชีวิตของเราอะไรเงี้ย ซึ่งลิส เช็คลิสต์มีอะไรบ้าง พี่เธอว่าเป็นอัมมา มีประมาณ 32 ข้อ เคยเรียน เคยนั่งนับแล้วก็แบบอุ๊ยทำไมมี 32 ข้อวะเยอะ เธอที่เธอจดออกมาเลยใช่ไหม เอาหลักๆสัก3-4 ข้อ ชอบผู้ชายสะอาดอย่างแรกเลยคือต้อง สะอาดดูแล คือคำว่าสะอาด ตัวเอง ใช่มันคือแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็ชอบคนใจเย็น โอเค ชอบคนใจเย็นมีเหตุผลเหมือนรู้สึกว่าที่ผ่านมาในชีวิตอะเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์เวลาคนเรามันคบกันเนาะมันมีปัญหาอะไรก็ต้องคุยกันเพราะฉะนั้นแบบคนที่สามารถจะสื่อสารกับเราได้คือคนที่ใช้เหตุผลแล้วก็ต้องใจเย็นไม่งั้นอะถ้าใจร้อนอะมันคุยกันไม่ได้ ซึ่งแบบชีวิตคู่อะมันคือการสื่อสารกันไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาแบบพูดคุยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเข้ากับคนรอบตัวเราได้ กับ ที่แบบ เพื่อน หลัก กับฝูง ๆใช่กับเพื่อนฝูงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบสำคัญมากเพราะว่าทุกคนมีเพื่อนเนาะมันไม่สามารถที่จะแบบคบกันแล้วอยู่กัน2 คนได้ยังไงก็ต้องแบบเอาคนที่แบบเข้ากับคนรอบตัวเราได้ ฉันว่ายุคเนี้ยมีคนเจอสิ่งนี้เยอะคำว่าแกสไลติงคือมีคนบอกว่าเธอเคยเจอคนผู้ชายประมาณนี้คือ ใช่ แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบผิดเหรอวะหรือว่าแบบไม่ดีหรือเปล่าอะไร ใช่ เงี้ย ผิดทุกอย่างผิดทุกเรื่องตลอด เขาทำยังไง วล แล้วเธอออกมาจากตรงนั้นยังไง บางทีเราแค่ reaction จากสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราเขาก็จะบอกว่าเป็นเพราะแบบเธอคิดมาก เป็นเพราะเธอไม่โอเคเองหรือเปล่าเออ แล้วตอนไหนที่เธอแบบเอาตัวเองออกมาจาก relationship แบบนั้น เริ่มรักตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาที่แบบว่าที่โดนอะไรพวกเนี้ยรู้เลยว่าเป็นเพราะมันไม่รักตัวเอง ก็เลยยอมให้แบบให้เขาทำเราได้เลยคือนี่เป็นคนแบบว่าชอบโทษตัวเองอยู่แล้ว เป็นอันดับแรกคือแบบอะไรก็แบบเราผิดแหละอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนพอเขาพูดปุ๊บเราจะรู้สึกว่าโอเคเราผิดใช่ เราผิดเอง ใช่แล้วก็โอเคเราผิดเองมันจะได้แบบไม่ต้องทะเลาะกันใหญ่โตอะไรเงี้ยเราก็รับไว้เองอะไรเงี้ยแล้วพอแบบคิดไปคิดมาแล้วแบบเราไม่ผิดนี่หว่าอะไรเงี้ยพอเริ่มรู้ตัวพอเริ่มแบบคิดได้ว่าเราไม่ผิดก็ค่อยๆสำรวจความรู้สึกตัวเองว่าใช่ไหมพอซ้ำหลายๆรอบปุ๊บก็โอเคพอละจบอะไรเงี้ยมันเหมือนพอเริ่มแบบคิดได้ว่าความรู้สึกเราสำคัญเหมือนกันนะการที่เราไม่โอเคกับสิ่งที่เขากระทำอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกัน คือก็เห็นข่าวแล้วก็หลาย ๆ อย่าง พี่เชอร์คิดว่าอะไรเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยในความรักที่ผ่านมาของพี่เชอร์ คำเมื่อกี้เลยคือรักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินเข้าไปในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าแฟนก็ตาม ถ้าเราไม่รักตัวเองอะเราจะปล่อยให้ใครทำอะไรกับเราก็ได้ ถ้าเรารักตัวเองเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร ความรู้สึกเรามีค่าแค่ไหน แล้วเราควรที่จะจัดการกับปัญหาเนี้ยยังไง ในแบบที่เราโอเคและมีความสุขที่สุด แต่ว่าเราเองต้องไม่ไปเบียดเบียนเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหรักตัวเองจนแบบว่าจะทำอะไรกับเขาก็ได้เหมือนกันอันนั้นก็ไม่ถูก มีเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวเองที่สุดจนผ่านมันได้ยังไงไหม ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์แบบในข่าวแหละที่แบบโดนทำร้ายร่างกายแล้วยังยอมให้เขาแบบยังอยู่ต่ออะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันด้วยแบบปัจจัยเยอะเนาะเพราะว่าเรามีลูกคือไม่รู้ว่าผู้หญิงหลายๆคนเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเรามีลูกแล้วเราอ่ะอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงสำหรับการจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นพ่อของลูกมันยากมากๆที่เราจะรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์ปุ๊บแล้วเราแบบเดินออกมาเลยเอาลูกออกมาเลยมันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วนี่ว่าทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีลูกอ่ะเข้าใจก็เลยรู้สึกว่าแบบนั่นอ่ะคือเหตุการณ์ที่ไม่รักตัวเองที่สุดแล้วก็อดทนอยู่2 ปีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำไมแต่ก็พอถึงจังหวะเนี้ยก็รู้สึกว่าดีแล้วที่อดทนมาถึง2 ปีเพราะว่าวันหนึ่งที่เราเดินออกมาเรารู้สึกแล้วว่าเราทนจนถึงที่สุดแล้วจริงๆเราพยายามจนถึงที่สุดแล้วจริงๆแล้วพอเราเดินออกมาเราไม่มี question แล้วว่าเราพยายามดีพอหรือยังไม่ใช่หรอมันไม่มี question กับตัวเองแล้วเพราะเราเป็นคนชอบพยายามกับความสัมพันธ์พอวันเนี้ยรู้สึกว่าโอเคสุดแล้วเดินออกมาแล้วเราคงพยายามที่สุดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก้อยว่ามันน่าจะมีคนที่อาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วยังออกมาไม่ได้สำหรับเชอร์อยากบอกว่าอะไรหรือว่าสเต็ปมันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย คนที่ยังไม่ได้ออกมาหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีความระดับความอดทนที่แตกต่างกันหรือว่ามีปัจจัยในชีวิตที่ทำให้เรายังไม่สามารถเดินออกมาอยู่ด้วยตัวเองได้อยากให้มองตัวเองเป็นหลักอยากให้สำรวจความรู้สึกตัวเองความสำคัญความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการอะไรเราอยากมีความสุขไหมเราคิดว่าเราให้ความสุขกับตัวเองได้ไหม
ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังให้ความสุขกับตัวเองไม่ได้ความสุขเรายังยึดติดกับคนคนหนึ่งอยู่ ไม่เป็นไรเทคไทม์ไปเลยเท่าที่ไหวแต่ถ้าวันหนึ่งที่เกิด question ขึ้นมาแล้วว่าฉันให้ความสุขกับตัวเองได้ฉันสามารถเดินออกมาแล้วฉันมีความสุขได้มากกว่านี้เดินออกมาเลยมันเสียใจแหละมันแบบมันเจ็บปวดมันยากแต่เดินออกมาเลยเดี๋ยวมันมีความสุขเองโอ้ย เก่งมาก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  ใกล้ไปแล้วใกล้เบรก แม่เพราะว่าเห็นมานานด้วยทิชชู่ครับเก่งมากเก่งมากก้อยนำไปก่อนแล้วกำลังฮึบปุ๊บก้อยนำไปก่อนแล้วคือตอนที่แบบเลิกใหม่ๆไปคุยกับพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเราพูดว่าเราเดินออกมาแล้วทุกคนจะชอบถามว่าแบบไม่เป็นห่วงลูกหรอแล้วลูกล่ะอันนี้คือแบบฝากพูดถึงคนที่แบบมีลูกแล้วแบบเดินออกมาไม่ได้เพราะว่าเป็นห่วงลูกทุกคนเป็นห่วงลูกกูซัพพอร์ตลูกกูแล้วใครซัพพอร์ตกูบ้างใครนึกถึงกูบ้างมันคือคำเนี้ยแล้วเพื่อนทุกคนแบบโอเคเข้าใจแล้วว่าแบบพวกกูซัพพอร์ตมึงอะไรเงี้ยคือเราต่อให้เราเป็นแม่เราต้องดูแลลูกก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องซัพพอร์ตใช่เราต้องดูแลตัวเองเหมือนกันใช่ก็อยากฝากไปบอกคนที่แบบอยู่ในสถานการณ์นี้นะว่านึกถึงตัวเองให้เยอะๆเราจะเลี้ยงลูกได้ดีต่อเมื่อเรามีความสุขเราจะกลับมาเรื่องราว แฮปปี้แล้ว ฉันรู้เลยว่าพี่ชายเธอรักเธอมากแบบที่สุดซาทุกคนแบบโอยรักสุดๆคือพี่2คนก็อยู่ที่บ้านใช่ไหมก็คือทุกคนมานั่งอยู่ในห้องรวมตัวกันแล้วทุกคนก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคุยกันแบบจริงจังแบบประชุมสายคือเป็นห่วงเราแหละเขาก็สแตนบายอยู่เราข้างๆอยู่แล้วตลอดเขาก็เป็นห่วงแบบเขาบอกว่าเวลาเธอกินหมักฝรั่งอะแล้วเธอหาทิชชู่เพื่อคลายหมักฝรั่งไม่เจอพี่นิชคุณคือเอามือรอให้เธอคลายตอนเด็กๆเอาแต่ใจเพราะว่าพ่อตามใจเราที่สุดในบ้านใช่พ่อเขาสปอยตอนเด็กๆก็ไม่รู้ไงเราก็เอาแต่ใจสุดๆอะไรเงี้ยโตขึ้นก็เพิ่งทราบเอาแต่ใจเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้จังหวะคลายหมักฝรั่งคืออะไรก็ไม่มีที่แบบถามว่าแบบมีที่ทิ้งไหมอะไรมีที่คลายไหมเขาก็แบบไม่มีงั้นแบบยื่นมือมาให้เงี้ยเราก็ได้เหรอเขาบอกได้เอาไปเลยเนี่ยโอเคขอบคุณค่ะใช่เพราะว่าคือที่บ้านอ่ะจะแบบสนิทกันมากอย่างบ้านเราคือจะหอมจะกอดจะจุ๊บปากอะไรกันอย่างเงี้ยเป็นคนเอ็กซ์เพรสใช่คือเป็นอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าพ่อสอนมาแบบนี้พ่อสอนให้พี่น้องเรารักกันสุดๆแล้วเป็นตัวท็อปจริงไหมตอนสมัยเรียนสมัยวัยรุ่นอันนี้ก็พูดเองไม่ได้ป่ะอันนี้คือเอาไม่มีคนบอกมาเราไปสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าเธอแบบท็อปมากแล้วเธอซ่าด้วยคนจีบเยอะเล่าความซ่าเขาบอกว่าฟิลผู้ชายมีเรื่องการเขม่นกันเพราะเธอเล่าเหตุการณ์นี้สิมันยังไงเขาเขม่นอะไรกันจริงปะเนี่ยต่อยกันคือฟิลแบบแก๊งนึงกับอีกแก๊งนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นแฟนคนไหนไม่ได้เป็นแฟนคนไหนเลยคือเขาแค่ชอบเธอทั้งคู่แล้วก็เหมือนแบบเห็นเราไปเจอกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยเจอคนนี้ได้ยังไงไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต่อยกันก็เลยอะไรแบบนั้นแล้วตอนนั้นคือจริงๆแล้วเราชอบใครสักคนหนึ่งไหมไม่ชอบเพราะต่อยไม่ชอบไม่คุยกับใครเลยจบไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แล้วฟิลใช้กำลังอารมณ์ร้อนไงใช่ค่ะใช้กำลังคือตัดเลยไม่ได้ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไปเที่ยวเนี่ยเฮ้ยสมมติชอบผู้ชายคนนี้เขาต้องมาถามเธอบอกวิธีว่าเข้าหาผู้ชายนี่อันนี้คือสมัยนั้นนะคะเรามาดูสิว่าสมัยนั้นคือเราบอกเพื่อนยังไงว้ายเขินจังเลยลูกโตมาดูเทปนี้ก็คือสมัยก่อนนะลูกสมัยก่อนสมัยเป็นวัยรุ่นนะคะเดี๋ยวยังไม่ทำแล้วสมัยเป็นวัยรุ่นเราทำยังไงเอางี้ในที่เที่ยวนี่เป็นเพื่อนคนนี้มากแล้วต้องยังไงชายตามองเขาได้นะแต่แบบอย่าให้เขาเห็นว่าเราสนใจอย่าให้เขาเห็นว่าเราสนใจแต่การบอกว่ามึงชายตามองชายตาได้แต่ว่าอย่าให้เห็นว่าเราสนใจแบบพอมองปุ๊บเขาเห็นหลบตานิดนึงมองเหมือนไม่มองแล้วไม่มีอะไรผู้ชอบที่ออกบอกเพื่อนเลยอ่ะอันนี้สเต็ปแรกไหมมีสเต็ปต่อไปไหมเดินผ่านไหมไปเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ในสายตาฟิลแบบเดินผ่านให้เขาเห็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเพื่อนให้ทำเราทำไหมเราเป็นคนสอนเราต้องทำแล้วไม่งั้นจะไปเอาสกิลนี้มาเราต้องรู้มาก่อนทำเราสักเซสเดียวไงทำเราสักเซสต้องแบบนี้มันได้ผลเดี๋ยวก่อนแล้วมีสเต็ปอื่นอีกไหมมีสเต็ปแบบเต้นมีสเต็ปแบบสะบัดอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีหลายอันไหนสะบัดยังไงถึงจะแบบว่ามันเพื่อนหน่อยเพื่อนก้อยหน่อยแกไม่ต้องใช้มันแกเดินเข้าไปผู้ชายเขาก็มองทั้งร้านแล้วทุกคนฟังนะคะอันนี้เป็นตอนเราเด็กๆสมัยเราจะแบบไปเที่ยวกันแล้วก็
เฮฮาแป๊บนึงอย่าทำหน้าอย่างนั้น เพราะว่าถ้าพี่ทำหน้านั้นกลับหนูจะหนาว มันก็จะมีคือเพื่อนแก๊งเราชอบเต้น อ๋อ ก็จะเป็น โอ้ยเชยชอบเต้นมาก เราก็จะแบบเราก็จะรู้ว่าถ้าสมมติวันนี้เพื่อนอยากโดดเด่นเพราะฉะนั้นเราจะเปิดฟอร์ให้เพื่อน เพื่อเราต้องดูสวยสุด ใช่เราจะแบบว่าเคลียร์พื้นที่แล้วจังหวะนี้ได้ เดี๋ยวดูให้ว่าเขามองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเต้นเลย โท แม้ ษนะ จังหวะเนี้ เหมือน ยแห ข ละ บวนการวิชาชีพเป็นนะเป็นทีม ใช่ ใช่ไหม แต่จริงๆมัน เก็ต คือ ไหม การเราทำให้เพื่อนเราดูสวยไง ใช่แต่ว่าสุดท้ายคือแก๊งเราก็แค่นั้นแค่เหมือนแบบฟีลแบบมองแต่ว่าไม่เคยคุยไม่เคยแบบกลับบ้านอะไรไปต่ เขา อ เรียกว่าปล่อยให้เสน่ห์ของเราทำงาน บริหารเสน่ห์ขำๆอะไรอย่าง แต่ เงี้ย มีสเต็ปแต่มีส ใช่ เต็ป แต่ว่ามีสเต็ป แสดงว่าเราเป็นขาเที่ยวเหมือนกัน ชอบเต้นมากกว่าชอบดื่มเหมือนแบบบางทีอะเต้นแรงจนแบบพี่กระเทยโต๊ะข้างๆหลบให้อะแบบเต้นเลยเอาเลยลูกนะเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเราน่าไปด้วยกันเหมือนกันละ อุ้ยได้ดี มันนะ วันไหนเราเปิดตารางเลย พร้อมที่สุด แนะนำสัก3 ร้าน ตอนนี้อันดับ1คือโทนิกน้ำ AF รู้จักน้ำ AF แต่ว่า เป็กซิลที่นั่นอะตรงเอกมัยอะใช่ แต่ว่าอันนี้เพิ่งเปิดปะ เพิ่งเปิด ใช่เพราะว่าโดน ประมาณ บอกเรื่อง ประมาณ บอก 2-3 เดือนเองเป็นดนตรีสดผสมดีเจ โหถูกต้องนะโหถูกต้องนะ ทางนี้แบบต้องดนตรีสดผสมดีเจเท่านั้นนี่ไงมัน ถูกต้อง โทนิก ดีเจแนวไหน ตบเขา มีฮิปฮอปไหม มีฮิปฮอปเกาหลีไทยผสมครบเลย ถูกต้องโท บี นิ นบีนมึงคิดตลกมาก เหมือนแบบเปิดแล้วแบบปิ๊งอะปิ๊งแบบเฮ้ยมีที่เที่ยวอะอย่างเงี้ย มึงเป็นไรมึงใจเย็น ถ้าจะ ลอง แบบ มา ชิคๆคูลๆขึ้นมาหน่อยทิกแท็กโท มึงไปมาที่3ที่แบบเอาไปกับเพื่อนบ่อยๆที่แบบชิลที่สุดแบบมากๆคือเบียร์เบล อ๋อเบเบลลี่ แต่ว่าอันนั้นมันเก่าแล้ว แต่ว่า จะ มัน แบบ จะมีความ ง่ายมันง่าย ใช่แต่ว่าเหมือนแบบอันนั้นจะเป็นฟิลแบบนั่งคุย ไม่ค่อยได้แบบ มันตื้อ เที่ยวไม่ได้เต้นอะไรขนาดนั้น เป็นฟิลนั่ง จะเป็น ชิ ฟิ ล ล ๆ แบบถ้าอยากนั่งวันนี้อยากนั่งคุยอ่ะก็จะไปเบียร์เบลนั่งข้างนอกที่แบบเสียงไม่ดังมากอะไรแบบ แล้วไปทีนี่คือไปเป็นแบบแก๊งใหญ่ๆมา ส่วนใหญ่อ่ะเพื่อนที่แบบเที่ยวด้วยกันประจำมีอยู่3 คน อุ้ยเหรอ ที่ทำช่องด้วยอ่ะที่บอกว่าทำช่องด้วยก็มีกันอยู่3 คนใช่ อ๋อเราก็ไป เป็นเพื่อน ลย ดื่มเพื่อนดริงก์อะไรอย่างงี้ก็จะมีกันอยู่3 คนใช่จอย ที่นี้แล้วเราเวลาเราบาลานซ์หรือว่าสมมติเราอยากจะแบ่งเวลาไปกับเพื่อน เรามีวิธีการสื่อสารกับลูกอะไรเงี้ยยังไงฉันอยาก ๆบอก รู้ ตรง พูดเลย ๆพูดเลยว่าไปเที่ยวนะ มันไม่ไปเที่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวมาขอไปเที่ยวขอไปเจอเพื่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่กับเขาทุกวัน คือลูกเนี่ยถ้าเจออ่ะจะรู้สึกว่าเขาโตมากๆเขาจะพูดจาเหมือนผู้ใหญ่ อยากเจอมาก เพราะว่าไม่เคยพูดกับเขาเป็นเด็ก คือเวลามีอะไรก็อธิบายกับเขาตรงๆ ใช่ก็จะพูดตรงๆตลอดวันก่อนแบบไปทำของเล่นเขาพังเขาก็แบบอย่าทำพังอีกนะมันจิเจอเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนใช่ เราต่ออยากรู้ว่าพอมีลูกกับเกาะหลังมีลูกอ่ะมันมีความ รู้สึกต่างกันไหม อย่างไรบ้าง ต่างกันในมุมที่เหมือนเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น เราจะทำอะไรเราต้องคิดถึงเขาด้วยอะไม่ใช่ให้แบบเมื่อก่อนคือเหมือนเราคนเดียว เราจะทำอะไรก็ได้จะไปไหนยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเขาคือส่วนสำคัญในชีวิตเราอะแล้วถ้าสมมติเราจะคบกับคนคนหนึงแล้วเราต้องคิดภาพว่าเราจะอนุญาตให้คนคนนี้เจอลูกเราหรือเปล่า แล้วเรามีความคาดหวังอะไรกับลูกไหมหรือว่าเราเป็นคนเลี้ยงลูกสไตล์ไหน คือเลี้ยงลูกให้มีระเบียบดูแลตัวเองได้ แต่ว่าไม่ได้สตริกว่าเขาจะต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เรื่องที่สตริกคือจัดของตัวเองให้เป็นระเบียบเล่นของเล่นเราต้องเก็บ คือทุกวันนี้เข้าบ้านไปอะรองเท้าลูกเรียงแบบเรียบร้อยมาก ลูก ใช่ เขาวางเอง ใช่ เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าบ้านให้ถอดรองเท้าแล้ววางเองทุกครั้ง 2 ขวบครึ่ง ใช่ เก่งนะ อืม เก่ง รองเท้าแบบเรียงอย่างนี้เลย เป๊ะ แล้วสมมติถ้ามีคนที่อาจจะกลัวการมีลูกกลัว กูไม่ได้ กลัวการมีลูกหรือแบบเนี่ยตอนนี้เราก็เหมือนมีความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวประมาณนึงอะไรเงี้ยเรามีอะไรอยากบอกเขาไหมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการมีลูกมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอะไรมากมาย มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่มันเป็นเรื่องที่รับผิดชอบเยอะ โอเค มากๆ ต้องถามว่าตัวเองอะพร้อมแลกหรือเปล่า เพราะว่า1คือเวลาเราอะหายไปครึ่งหนึ่งของชีวิตเผลอๆ 70-80% ด้วยซ้ำ2คือเงินนะหายไปแบบ 90% เลยมั้ง การเรียน ใช่ค่าเรียนค่าแพมเพิร์สค่านมค่ากินค่าเรียนพิเศษ คือมันไม่ได้น่ากลัวตรงการมีเขาจังหวะท้องจังหวะคลอดหรือแบบต้องอยู่กับเขาหรืออะไรหรอกมันน่ากลัวตรงปัจจัยรอบข้างนี่แหละเรื่องสังคมเรื่องอะไรอีก ความพร้อมที่เราจะดูแลเขา แล้วเธอวางใจไว้ที่ตรงไหนหรือมันมีจุดที่เธอแบบทุกข์บ้างไหม
สมัยที่แบบว่าเลี้ยงลูกปีแรกอะที่ยังไม่ชิน ยังเล็กๆด้วย ยังไม่ชินอะแล้วปกติเป็นคนไม่เล่นกับเด็ก อ๋อ คือปกติเป็นคนไม่ชอบเด็ก เพราะว่าเราเป็นคนมีระเบียบ เพราะฉะนั้นแบบว่าเวลาเราเจอเด็กเราจะไม่ค่อยยุ่ง เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราไปสอนลูกเขาไม่ได้หมายถึงว่าไปยุ่งกับลูกเขาเยอะไม่ได้ใช่เราก็เลยจะไม่ค่อยยุ่งมาก แต่พอเป็นลูกของตัวเองอะเรารู้สึกว่าเราสอนให้ลูกมีระเบียบมีมารยาททางสังคมมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยู่กับลูกเราได้ อ่ะแล้วทุกวันนี้เอาเป็นเรื่องความรักนะวันนี้แล้วกันเรารู้สึกว่าเราชอบชีวิตที่เป็นแบบเนี้ยโสดหรือว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เปิดเราก็อยากจะมีใครสักคนอ่ะเอาตอนนี้ อยากมีแฟน โอเค เราชอบการที่แบบแชร์กับคนหนึ่งคนแบบ ชอบการมีความสุข ชอบทุกเรื่องราวชอบการมีคู่หูอะไปไหนด้วยกันได้พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เหมือนเราไม่ใช่คนที่แบบเอาเรื่องเราแบบชีวิตของเราคุยกับทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีแค่หนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าโอเพนเลยทุกอย่างก็เลยอยากมีแบบสักคนหนึ่งที่อยู่กับเรา เธอเป็นคนมีแฟนแล้วอินเลิฟหนักปะ ส่วนใหญ่แฟนติด เธอจะนิ่งๆเหรอ ก็ไม่ได้นิ่งมาก แต่ว่าจะไม่ได้แบบคลั่งรักติดแฟนอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย มีชีวิตของเรา ก็จะมีชีวิตของเราแต่ว่าไม่ได้ติดอะไรถ้าเขาจะอยากมาอยู่กับเราตลอดเวลา โอเคเขาติดก็ไม่เป็นไร เขาติดเราก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าส่วนใหญ่อะเราชอบติดแมน ไม่ได้ ทำตัว express ห้าว มาก ใช่แต่ว่าก็แล้วแต่คนถ้าเหมือนเรารู้สึกว่าเราทำกับคนเนี้ยได้ เราก็จะทำแต่ถ้าเราทำไปแล้วเราได้รีแอคชั่นอีกแบบนึงกลับมาแบบเหมือนถ้าเรางงแงงหรืออ้อนเขาแล้วเขานิ่งๆหรือแบบไม่สนใจเงี้ยเราจะไม่ททำแล้วนะเราจะเลิกทำเลยใช่ แต่แบบเพื่อนๆกูไม่เคยสนใจเลยเขาจะรีแอคชั่นยังไงฉันจะมอบความรักให้เธอที่ฉันทำได้ เขาจะอ้อนไปเรื่อย เธอจะรักหรือไม่รักฉันก็จะให้เธอ ฉันเป็น giver ก็เราบอกว่าเราอยากได้คนใจเย็นใช่ไหมแล้วตัวเราเป็นคนใจเย็นไหมหรือเราเป็นคนใจร้อน ถ้าแบบเทียบจากที่เลี้ยงลูกมาก็ถือว่าตัวเองเป็นคนใจเย็น อ้าว เพราะว่าแทบจะไม่เคยตะคอกลูกเลย โอเคค่อนข้าง เขาเหมือนเราแหละ เขาเหมือนเราแหละ เราเลยรู้ ถ้ายิ่งแบบยิ่งดุยิ่งแบบ ยิ่งอารมณ์ใส่ ยิ่งอย่างนี้นะเขาจะยิ่งแบบเอามาดีมาดี เขาจะยิ่งไม่ฟัง ใช่เรา เราก็ต้องใช้แบบ ใช่เราต้องนิ่งบางทีนับ10เงี้ยลูกกลัวแหละพูดแบบจินเจอร์หยุดไม่หยุด1ไม่นับมามี่ไม่นับ2มามี่อย่านับ3โอเคไปก็ได้หยุด สิ ก็ บ ได้ สมมติ10จะเจออะไร ถึง10 เคยนับถึง10หลายรอบคือเหมือนแบบถ้าบอกว่าให้วางของถ้านับถึง10แล้วไม่หยุดเราจะหยุดเอง เราจะเป็นคนไปหยุดเขาเอง เพราะว่าเนี่ยพยายามสอนให้ลูกอ่ะหยุดตัวเองให้ได้ หรือแบบคอนโทรลตัวเองให้ได้ เธอชอบคนโตกว่าไหม คิดว่าเหมาะกับคนโตกว่า แต่ว่าคืออายุไม่ได้ ไม่ได้ เกี่ยว ซี ข้ เรีย อ ส งแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบเด็กกว่ามันไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันใช้หมาเด็กเงี้ยหรอกับพี่สาวคนสวยเงี้ยหรอเขินจังเลยมันจะเปิดดูแล้วก็โอ๊ยเขิน ท้ายมาเนี่ยพี่สาวคนสวย ชอบไปนั่งอ่านแล้วก็แบบว้ายเขิน สองคำถามสุดท้ายแล้วเธอบอกเธอใจเย็นแล้วเธอเป็นคนขี้หึงขี้หวงไหม ห่วงมันห่วงแหละ เพราะว่าเราก็โดนนอกใจมาเยอะ เราก็จะมีความระแวงเป็นปกติเนาะแต่บางคนน่ะมันสามารถวางตัวให้เรารู้สึกว่าเขาอยู่กับเพื่อนผู้หญิงได้ใช่เขาอยู่กับเพื่อนผู้หญิงได้เขาแตะตัวเพื่อนผู้หญิงเราก็ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วสมมติว่าเป็นผู้หญิงที่เข้ามาหาแฟนเราแทน เราจะทำอะไรไหม ไม่ทำ ก็อยู่เฉย เราก็ต้องดูว่าเขาว่าทำยังไง จัดการ ใช่เราจะจัดการแค่คนของเรา นอกจากว่าคนของเราทำอะไรไม่ได้แล้วแบบขอความช่วยเหลือเราถึงจะแบบได้ขอความช่วยเหลือต่อให้บอกว่าไม่แต่ผู้หญิงก็แบบจะเอาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่อยแบบว่ามาเดี๋ยวจัดการให้ จบ ใช่ เขาบอกโดนนอกใจมาหลายครั้งแล้วเราจัดการไง เป็นคนไม่ให้โอกาสกับคนนอกใจเลย ก็คือครั้งเดียวจบเลย ใช่แบบ ก็จับได้ก็คือจบละ ใช่แล้วเราจับได้ทุกครั้งนึกออกปะคือเรารู้อยู่คือผู้หญิงอะเนาะ มันมีเซนส์ มันมีเซนมันรู้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถสัมผัสได้ก็เลยบอกว่าถ้าจับได้คือจบนะอะไรอย่างเงี้ย คำถามสุดท้าย ค่ะ ทุกวันนี้คาดหวังอะไรจากความรัก ความสุขที่เรียบง่ายแล้วกัน เอาสุดที่เรียบง่ายเลยนะ พูดเหมือนง่ายนะความสุขที่เรียบง่ายแต่มันยากมากกับการที่จะแบบมีคนคนหนึ่งในชีวิตแล้วแบบก็แค่มีความสุขกับคนคนเนี้ยไปในทุกๆเรื่องแล้วก็เข้ากันได้มันหายากมาก เชื่อว่าจะเจอใช้เวลาชิลๆมีความสุขกับตัวเองและคุณลูก ใช่เรียกว่ารักตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวรักดีๆมันจะตามมา โอเคไว้ไปเจอกันนะคะ ในบริเวณรายชื่อสถานที่ที่พูดไปนะคะ อาจจะได้เจอก้อยนัตตี้ดรีมพร้อมเชอรีนนะคะนอกจากรายการของเราโอเค พี่เชอร์ถ้าจะติดตามผลงานอะไรแบบนี้ฝากทุกช่องทางของตัวเองนี้เราจะติดตามได้ที่ไหนบ้าง ก็จะมี IG นะคะมี TikTok ทำช่องกับเพื่อนขออนุญาตโปรโมทนิดนึง โปรโมท นะคะ เลยอะ ทำช่องกับเพื่อนผู้หญิงอีก2คนที่เป็นเพื่อนเที่ยวแบบที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็คือชื่อ Only Friend Only Friend รู้เลยเป็นคนยังไง นี่แฟน รู้เลยเป็นคนยังไง โอเค ฝากเชอรีนด้วยทุกช่องทางนะคะตุ้งนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยชลิน ขอบคุณที่เชิญมา เดี๋ยวพูดชื่อรายการ ยังไงไหน ยังไงไหนเล่า ชื่อรายการ ในแบบชลิน 1 2 3ยังไงไหนเล่า โอเคไปเวลานะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อยากเจอใครคอมเมนต์มาจ้า บาย ฝากด้วย